คุณชอบความน่ารักของสุนัขตัวนี้ที่ไว้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้รบกวนขอคนละ1 ไลค์ 1 แชร์และกดติดตามให้ด้วยครับ